ข้าวต้มกระโพดซุปกับที่ออกผักไว้ก่อนก็เห็ดซุปกับตักออกผักไว้ก่อนแครอทค่ะแครอทบรอกโคลีก็ซุปกับตักออกผักไว้จ้ะรวมกุ้งค่ะพอซุปกับตักออกเดี๋ยวก็จะเอานำไปผัดจ้ะมีข้าวโพดแครอทบรอกโคลีแล้วจ้ะนี่